มากราบหลวงปู่หกจังหวัดชลบุรี ขอพรหลวงปู่สักทีให้ลูกนี้อย่าได้พบภัยให้ลูกมีความสุขสนุกกับชีวิตเรื่อยไปเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยเพราะหลวงปู่คุ้มครองความรักครั้งนั้นที่เคยมัวมองทั้งขึ้นทั้งร่อง